Tencent จักรวรรดิเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศจีนจะใหญ่แค่ไหนก็ยังอยู่ในอุ้งมือของพรรคคอมมิวนิสต์จีนอยู่ดีและใช้ถ้าเกิดว่า Tencent ทำตัวไม่ถูกใจหรือว่าไม่น่ารักของรัฐบาลจีนเมื่อไหร่จักรวรรดิที่ว่ายิ่งใหญ่ของ Tencent อาจจะสาบสูญไปเลยก็ได้นะคะก็เลยทำให้ Tencent จะต้องทำหลายๆอย่างเพื่อเป็นการเอาอกเอาใจพรรคคอมมิวนิสต์ค่ะไม่ว่าจะเป็นการตั้งคนขึ้นมามากมายนะคะเป็นกองทัพเพื่อที่จะช่วยเซ็นเซอร์ข้อมูลใดๆก็ตามที่พรรคคอมมิวนิสต์ไม่ต้องการให้ประชาชนพูดหรือเป็นตัวแทนในการผูกขาดธุรกิจนับหมื่นธุรกิจและแน่นอนว่ารัฐบาลจะต้องได้รับอภิสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดได้ซึ่งในคลิปนี้ปัดชิมบทของ Tencent ทรายไม่ได้จะมาพูดถึงแค่ความยิ่งใหญ่ของอาณาจักร Tencent แต่จะมาเจาะพูดถึงองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนที่สามารถเอาชนะ Tencent ได้และตัว Tencent เองที่สามารถยังยืนและผงาดได้ท่ามกลางแรงฟาดที่แรงสุดๆจากรอบด้านค่ะเพื่อไม่ให้คลิปนี้มันร้อนเกินไปนะคะทรายขอนำเสนอสิ่งนี้ Authentic Herbal Beverage ตราหยวนเขามี5รสค่ะอันนี้ที่ทรายถืออยู่ในมือคือชอบที่สุดรสฟักเขียวนะคะแล้วก็จะมีเก๊กฮวยน้ำจับเลี้ยงลำไยแล้วก็ชาเลมอนคือจะดื่มเพียวๆเลยก็ดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีของกินไปด้วยดื่มไปด้วยอันนี้ฟินกว่าที่ทรายถืออยู่เนี่ยคือไซส์ regular ค่ะขนาด15 บาทแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแบบอุ๊ยแกะกระป๋องใหญ่แล้วดื่มไม่หมดนะคะเขามีอีกไซส์หนึ่งค่ะไซส์ stubby คือเล็กลงหน่อยอันเนี้ยดื่มหมดชัวร์แล้วก็คือแบบดีอะแล้วถ้าใครแบบอยากลองแล้วนะเดินไปซื้อเลยค่ะเขามีขายที่ Lotus The Mall Top Golden Place แล้วก็ Max Value อร่อยสดชื่นไปกับทุกมื้อเมื่อมีหยวนใครยังไม่ดูคลิป Tencent ตั้งแต่ปฐมบท Digital ID นะจนถึง Tencent 1 Tencent 2ไปย้อนดูกันได้ไม่รีแคปแล้วมันยาวมากค่ะส่วนคลิปนี้จะขอปักหมุดย้อนไปเริ่มกันตั้งแต่ปี 1979 ค่ะซึ่งตอนนั้นรัฐบาลจีนนะคะเขาได้จัดทำเมืองสนเจิ้นให้เป็นเหมือนซิลิคอนแวลลีย์เลยคือจัดเป็นพื้นที่นะคะให้มีบริษัทเทคขนาดใหญ่ของจีนมาตั้งกันตรงนี้เลย Tencent ก็คือเป็นหนึ่งในนั้นและรัฐบาลจีนก็ยังได้ให้อำนาจสิทธิพิเศษกับบริษัทเทคพวกนี้ซึ่งจีนเล็งเห็นแล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องใหญ่และให้สิทธิพิเศษให้ความอิสระเสรีกับบริษัทพวกนี้ตราบเท่าที่ทุกๆบริษัทยังให้ผลประโยชน์กับรัฐบาลได้ค่ะอิสระยังไงบ้างก็อย่างเช่นรัฐบาลจีนจะไม่ยุ่งเลยต่อให้ Tencent จะไปบี้ใครจนเละก็ตามเพื่อที่รัฐบาลจะได้รับประโยชน์จากการที่ Tencent สามารถผูกขาดตลาดได้อะไรแบบนี้ส่วนผลประโยชน์ที่ Tencent นะคะให้รัฐบาลได้หลักๆเลยก็คือ Tencent มี user เป็นพันล้านคนเนาะเพราะฉะนั้น Tencent ก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลของผู้คนได้เยอะแยะมากมายเรียกว่ารัฐบาลจีนสามารถใช้ Tencent เป็นเหมือนแบบ proxy เลยในการที่แบบเจาะข้อมูลประชาชนได้โดยที่รัฐบาลไม่ต้องลงมือทำเองซึ่งแน่นอนว่า Tencent ก็ให้ความร่วมมือค่ะในการแบบเปิดเผยข้อมูลให้รัฐบาลเลยถ้ารัฐบาลแบบขอต้องให้เท่านั้นไม่ได้มีทางเลือกแล้วด้วยวิธีการแบบนี้นะคะทำให้รัฐบาลจีนเนี่ยคือเป็นแบบประเทศแรกเลยที่สามารถเปิดระบบ Digital ID ระดับชาติได้เรียกว่ายิ่งกว่าสมบูรณ์แบบไปดูกันได้ในตอนปฐมบท Digital ID เลยค่ะซึ่งรัฐบาลจีนก็ได้ Tencent เนี่ยแหละอย่างที่ทรายอธิบายมาใน Tencent ภาค 1 ภาค 2นะว่า Tencent เขามีเทคโนโลยีขนาดไหนซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะยังผูกเข้ากับระบบที่เรียกว่า Social Credit System ก็คือตัดเกรดประชาชนได้เลยคนไหนเป็นเด็กดีได้เกรดดีคนไหนเป็นเด็กไม่ดีของรัฐบาลได้เกรดไม่ดีแล้วก็จะโดนตัดสิทธิทางสังคมไปค่ะอย่างเช่นอันนี้เห็นนะกล้อง CCTV ของจีนมันไม่ใช่กล้องแค่แบบกล้องทั่วๆไปเหมือนที่เราเคยเห็นในบ้านเรานะมันจับสีหน้าท่าทางได้เลยว่าเนี่ยสีหน้าท่าทางของคุณเป็นยังไงแล้วแปลข้อมูลออกมาคุณใส่อะไรคุณมีพกอะไรไว้ไหมคุณมีแนวโน้มที่จะก่ออาชญากรรมไหมถ้าเกิดว่าคุณมีแนวโน้มที่อาจจะก่ออาชญากรรมเนี่ยจะมีตำรวจเข้าไปชาร์จคุณเลยก็ได้นะซึ่งอาจจะยังไม่มีความผิดแต่สมมุติว่าคุณก่ออาชญากรรมเป็นคนร้ายเลยอย่างเงี้ยมีความผิดนะอันนั้นก็คือข้อมูลคุณแบบขึ้นบิลบอร์ดเลยค่ะอย่างเช่นรูปนี้ก็คือคนที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดนะชื่อหน้าที่อยู่กลางห้างเลยค่ะแล้วสมมตินะถ้ารัฐบาลจีนมีสวัสดิการอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณแบบไม่ใช่เด็กดีของรัฐบาลอะอย่างเช่นถ้าเทียบกันก็อย่างเช่นบ้านเรามีคนละครึ่งอย่างเงี้ยแล้วแบบคุณไม่ใช่เด็กดีตอนคุณกดรับสิทธิ์แย่งกันกดรับสิทธิ์กดได้แล้วนะมันอาจจะขึ้นหน้าจอว่าคุณไม่ได้รับสิทธิ์เพราะว่าคุณชอบด่ารัฐบาลอะไรแบบนี้ก็ได้แซวอันนี้แซวนะซึ่งกลับไปที่ประเทศจีนนะคะบริษัทจะเทคหรือจะอะไรก็ตามเนี่ยมันมีกฎหมายอยู่นะคะว่าบริษัททั้งหมดจะต้องให้ข้อมูลกับ
รัฐบาลหากได้รับการร้องขอไม่ได้มีทางเลือกแล้วพอรัฐบาลจีนแบบอยากจะเปิดตัวอย่างโจงแจ้งขนาดนี้ว่ารัฐบาลจะมีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลของบริษัทใดก็ได้ของจีนนะมันก็เลยทำให้ Tencent เนี่ยถ้าอยากจะออกไปเติบโตเมืองนอกมันค่อนข้างยากนิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะคะ Tencent มีความพยายามที่จะทำอยู่เหมือนกันมีออกแอปเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษมีจ้างเมสซี่มาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยแต่ต่างชาติก็ไม่เอา WeChat ของ Tencent อยู่ดีค่ะเพราะว่า Citizen Lab เขาพบแล้วเขาก็เขียนออกมาอย่างนี้นะคะว่าตราบใดที่ Tencent ยังอยู่ภายใต้รัฐบาลจีนไม่ว่า WeChat จะถูกใช้ที่ใดในโลกข้อมูลทั้งหมดรัฐบาลจีนเข้าถึงได้เซ็นเซอร์ได้อยู่ดีค่ะซึ่งอย่างที่บอกว่า Tencent ก็จะไม่ปฏิเสธการให้ข้อมูลใดๆกับจีนด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นกฎหมายใช่ปะซึ่ง Tencent ก็ไม่ได้มีทางเลือกนอกจากจะต้องเลือกอยู่ข้างเดียวกับรัฐบาลจีนเท่านั้นแล้วมันก็ทำให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาคือประกาศเตือนเลยชัดๆคือเริ่มตั้งแต่สมัยโดนัลด์ทรัมป์ยุค 1.0 คือยุคที่แล้วเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์บอกเลยนะคะว่า WeChat เป็นภัยคุกคามความปลอดภัยค่ะอธิบายเลยว่ารัฐบาลจีนสามารถใช้ WeChat นะขโมยข้อมูลส่วนตัวของ user เนี่ยไปใช้ของจีนได้เลยซึ่งตอนสมัยประธานาธิบดีโจไบเดนก็มีการสืบสวนแอปจีนกันต่อด้วยแต่ถามว่าอ้าวแล้วพอเจอแบบนั้น Tencent ก็เลยไม่ออกไปเติบโตข้างนอกจีนเลยเหรอไม่ Tencent เขาพยายามที่จะออกไปเติบโตข้างนอกจีนเหมือนกันเขาก็อยากจะแบบหลบจากแบบร่มเงาของความเป็นพรรคคอมมิวนิสต์เหมือนกันนะซึ่งวิธีการของ Tencent ก็คือไปถือหุ้นบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่นไปถือของ Reddit Discord Tesla ก็มีมันก็เลยจะทำให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาไม่ได้ไปบี้บริษัทที่ Tencent มาถือหุ้นหรอกยกเว้น WeChat ก็คือก็ต้องบี้เพราะว่า WeChat คือ Original กำเนิดเกิดมาสัญชาติจีนเลยมาจากคันฉลามของจีนเองเลยคันฉลามคืออะไรไปดู Tencent ภาค 2ฟังมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะเริ่มนึกเหมือนซ้ายว่าแบบแต่แอปจีนไปเมืองนอกไม่ค่อยได้หรอแต่ TikTok นี่แอปจีนเลยนะคือ ByteDance ใช่ปะทำไม TikTok คือแบบไป worldwide แบบอลังการขนาดนั้นได้เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะ TikTok ใช้กลยุทธ์เปิดตัวแบบบ้องแบลค่ะคือเปิดตัวขึ้นมาเป็นแบบคลิปสั้นให้คนขึ้นมาแบบเต้นกันบล็อกแบ็กซึ่งตอนนั้นนะแบบโซเชียลมีเดียขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Facebook Google อะไรเขาปล่อย TikTok ผ่านกันหมดเลยนะผ่านซะจน TikTok แบบใหญ่ขึ้นมาจนกระทั่งวันหนึ่งรู้ตัวคือ TikTok กลายเป็นแอปที่ขายโฆษณาได้อันดับ1ของโลกจนกระทั่งทุกแอปทำไงเฮ้ยฉันห้าม TikTok ไม่ได้แล้วก็ต้องไปวิ่งไล่เปิดฟีเจอร์วิดีโอสั้นกันซึ่งเอาจริงๆคนที่ทันเกม TikTok ตั้งแต่แรกมีนะคนนั้นคือ Tencent ค่ะด้วยความที่ Tencent เนี่ยเกิดชาติเดียวกับ TikTok รู้วิธีการของบริษัทที่เกิดในจีนเหมือนกันเพราะฉะนั้น Tencent เอาจริงๆหาทางที่จะบี้ TikTok ตั้งแต่ TikTok ยังไม่ใหญ่แล้วส่วนวิธีการที่ Tencent จะใช้ในการบี้ TikTok ตั้งแต่แรกเลยนะท่าเดิมเลยท่ามาตรฐานท่าของนักก๊อปมหาปลัยค่ะ Tencent ตอนนั้นนะโหจัดทีมใหญ่เลยแล้วก็สร้างแอปขึ้นมาเอาให้มันแบบเหมือน TikTok เลยก๊อปปี้แบบโคลนนิ่งกันขึ้นมาเลยให้แอปเนี่ยมันอยู่ใน WeChat นะแล้วก็แบบทำโปรโมชั่นจัดใหญ่ด้วยและเพื่อที่จะให้แน่ใจว่า TikTok จะต้องอยู่ไม่ได้เนี่ยนอกจากจะไปก๊อปปี้ TikTok มาแล้วนะแบน TikTok ใน WeChat ด้วยไม่ให้มีลิงก์ไม่ให้มีการพูดถึงคำว่า TikTok ใน WeChat เลยแต่คุณพระเกิดอะไรขึ้นรู้ปะTikTok รอดนี่คือครั้งแรกเลยปะที่ Tencent พยายามจะบี้ใครแต่ไม่แบนแต่คนนั้นคือ TikTok เพราะว่า TikTok มีอาวุธที่แบบเด็ดมากๆเรียกว่า Algorithm Machine ไอตัว Algorithm Machine Learning นะมันจะคอยแบบส่งคอนเทนต์ที่เราชอบมาให้เราแบบแม่นมากๆแม่นซะยิ่งกว่าตัวเรารู้ตัวเราอีกว่าเราอยากดูอะไรมันก็ไหลไปเรื่อยเลยแล้วก็ไถไปเรื่อยเลยแล้วก็วางไม่ได้เลยเป็นไหมใช่แล้วพอคนติด TikTok กันงอมแงมขนาดนั้นมันก็เลยไม่มีเหตุผลที่จะย้ายแพลตฟอร์มไปเล่นของก๊อปที่ Tencent สร้างไงแรงปะแต่จริงแล้วทำให้ศึกครั้งนี้ TikTok ก็เลยชนะไปเลยเสร็จแล้วทีนี้หลังจากนั้นนะคะ TikTok จาก ByteDance แล้วก็ WeChat จาก Tencent นะคะก็คือซัดกันไปซัดกันมามันก็เลยทำให้ CEO ของทั้งสองข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นโพนี่มาจาก Tencent แล้วก็อย่างยิมมิ่งจาก ByteDance คือไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่ค่ะวันที่ TikTok ทำยอดได้เป็นอันดับ1ของโลกเนี่ยนะสิ่งที่อย่างทำก็คือไปแคปหน้าจอมาเลย TikTok แอปที่มียอดดาวน์โหลดสูงที่สุดอันดับ1ของโลกซึ่งจริงๆถ้าอย่างจะโพสต์แค่นั้นโพนี่มาก็คงเคืองแต่ไม่น่าจะเกลี้ยกล่อมแต่อย่างทำมากกว่านั้นค่ะคือใต้โพสต์เนี่ยเขียนด้วยนะคะว่า
TikTok เวอร์ชันโคลนนิ่งที่ Tencent สร้างอ่ะมันสู้เราไม่ได้โอ้โหโพนี่โกรธค่ะเพราะว่าเรื่องก๊อปอ่ะอย่างที่ใจอธิบายมาแบบ2ตอน Tencent 1 Tencent 2จริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดาในจีนมันเป็นวัฒนธรรมธรรมดาแล้วโพนี่หมาเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าจะเอามาประจานกันแบบนี้แล้วพอ Tencent บี้ TikTok ไม่ตายก็ต้องปล่อยเลยตามเลยและทีนี้ Tencent ก็เลยแบบเรากลับมาโฟกัสเรื่องการทำธุรกิจการทำมาหากินทำเงินกันดีกว่าซึ่งธุรกิจที่ทำเงินได้เยอะมากๆของ Tencent เลยก็คือส่วนของเกมมิ่งค่ะตอนนั้นปี 2021 นะคะอุตสาหกรรมเกมสร้างรายได้ให้กับ Tencent แบบสูงถึง 176,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วอย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะว่าโอเค Tencent คือทำเกมเองด้วยแล้วก็รับเป็นหุ้นส่วนให้กับบริษัทต่างชาติที่อยากจะเข้ามาเจาะตลาดในจีนด้วยแล้วก็มีไปทำประเด็นเอาไว้กับเกมหนึ่งซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้จักนะคะคือเกมที่ชื่อว่า League of Legends เป็นเกมยอดฮิตมากๆเลยในยุคนั้นซึ่ง Tencent เนี่ยเกิดอยากจะแบบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนวิธีการเล่นอะไรบางอย่างเพื่อให้มันแบบสอดรับกับนโยบายของรัฐบาลจีนนะคะแต่ว่านักพัฒนาเกมของ League of Legends เขาไม่โอเคเขาไม่ทำด้วยแต่ Tencent บอกว่ามันต้องเปลี่ยนอะ League of Legends ไม่โอเคไม่เป็นไรเราไม่บังคับกันสิ่งที่ Tencent ทำก็คืองั้นฉันก๊อปขึ้นมาเลยแล้วกันเราตั้งชื่อมันว่า Honor of King มีพนักงานของ Riot Game ที่เป็นบริษัทเจ้าของ League of Legends นะคะออกมาพูดเลยว่าเราตกใจมากนะเพราะว่า Tencent คือสามารถละเมิดทรัพย์สินทางปัญญากันแบบโจ่งแจ้งสุดๆแล้วทั้งนั้นคือ Tencent ประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่าปี 2017 ค่ะ Honor of King เกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก League of Legends นะคะเป็นเกมมือถือที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในจีนโกยเงินมหาศาลเลยค่ะ Tencent เนี่ยคือถือว่าเก่งมากๆในวิธีการแบบหาโมเดลในการสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็นแบบการวางโฆษณาการทำ Cloud Hosting นะคะแล้วก็ตอนโควิด Tencent ก็คือกวาดรายได้มหาศาลเลยเพราะว่าจังหวะมันได้อะคนก็ไม่ทำอะไรตอนนั้นนอกจากแบบอยู่บ้านเล่นมือถือเล่นเกมอะไรอย่างงี้ใช่ปะทำให้ปี 2021 นะคะ Tencent เนี่ยมีรายได้มากถึง 86,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นกำไรสุทธิสูงถึง 35,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีกำไรมากที่สุดในโลกวันนั้นเลยค่ะตอนนั้นนะบริษัท Tencent คือแบบรายได้ใกล้ไปถึงแตะแบบล้านดอลลาร์สหรัฐคลับแล้วอะแบบทริลเลียนแต่กำลังจะเกิดก็โดนโดนัลด์ทรัมป์เตะตัดขาเอานะคะก็คือปังแหละแต่แบบไม่ได้ปังขนาดนั้นเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เขาไม่สนับสนุนให้เข้ามาในสหรัฐอเมริกาแต่จริงๆ Tencent ก็ไม่ได้ค่อยสะทกสะท้านกับแรงกดดันจากต่างประเทศสักเท่าไหร่หรอกค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่า Tencent ยิ่งใหญ่มากแค่คนที่ใช้งานในจีนก็คือหลักพันล้านคนแล้วเพราะฉะนั้นคนเดียวเลยที่จะเอา Tencent ลงได้ก็คือรัฐบาลจีนซึ่งก็ดูเหมือนรัฐบาลจีนจะแบบชิลๆปล่อย Tencent เนาะแต่พอถึงตอนนั้นอะในที่สุดรัฐบาลจีนก็ลุกขึ้นมาแบบซัดกับ Tencent อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าช่วงปีนั้นนะบริษัทเทคโนโลยีในจีนอะคือไม่ใช่แค่ Tencent แต่มันยังมีบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เป็นเทคโนโลยีในจีนอีกหลายบริษัทมันโตมากค่ะมันใหญ่มากจริงๆแล้วรัฐบาลจีนเขารู้จักบริษัทพวกนี้ดีว่าเขี้ยวเล็บแพรวๆกันมากขนาดไหนรัฐบาลจีนก็เลยคิดว่าต้องกำราบบ้างแหละและแล้วในปี 2018 ค่ะรัฐบาลจีนก็ได้เริ่มดำเนินการบอนไซให้มันไม่ใหญ่มากพวกบริษัทเทคโนโลยีนะคะแอคชั่นหนึ่งที่ทำกับ Tencent ก็คือออกกฎหมายมาเลยให้เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีเล่นเกมได้ไม่เกิน 3 ชั่วโมงเพราะว่ารัฐบาลจีนบอกว่าเกมเนี่ยมันคือฝิ่นทางจิตวิญญาณหุ้น Tencent ล่วงเลยค่ะแต่ถึงแม้ว่านโยบายที่รัฐบาลจีนออกมาเนี่ยมันจะกระทบกับธุรกิจของ Tencent แบบจังๆเลยนะคะแต่Tencent ก็ไม่สู้และสู้ไม่ได้ด้วยค่ะ Tencent ก็เลยต้องออกระบบสแกนใบหน้าขึ้นมานะคะเพื่อที่จะดูคนที่มาเล่นเกมว่าถ้าเกิดว่าใครที่อายุน้อยกว่า 18ก็คือให้เล่นได้ไม่เกิน 3 ชั่วโมงต่อวันแบบนั้นหรือว่าจะต้องไปออกแบบเกมใหม่ตามนโยบายของพรรคคอมมิวนิสต์นะคะคือทำให้เกมมันไม่น่ากลัวแบบเกมยิงกันแทนที่แบบยิงแล้วมันจะออกมาเป็นเลือดสีแดงๆก็ให้มันออกมาเป็นเลือดสีเขียวแทนอะไรเงี้ยหรือว่าคนยิงกันแล้วปกติมันต้องตุยใช่ไหมคะก็ไม่ตุยคนยิงกันเสร็จปุ๊บให้โบกมือบายบายแล้วเดินออกจากฉากไปอย่างนั้นน่ารักแบบนั้นแล้วปี 2020 ตอนนั้นก็เกิดเรื่องขึ้นอีกตอนนั้นใครจำได้ไหมคะว่าแจ็คหม่าเจ้าของอาลีบาบากำลังเตรียมแอนด์กรุ๊ปเป็นบริษัทฟินเทคกำลังจะเอาเข้า IPO ซึ่งแจ็คหม่าออกมาปราศัยแล้วก็พูดวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับระบบการเงินแบบเก่าของจีนแบบออกสู่สาธารณะพูดแบบเปิดเผยแจ็คหม่าก็เลยหายไปเลยหลายปีกว่าจะกลับมาแล้วพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นแจ็คหม่าหายไปบางคนอาจจะคิดว่าอย่างนี้โพนี่หม่าสบายเลยดิคู่แข่งตรงๆหายไปคนนึงแต่ไม่เลยค่ะเพราะว่า
ปัญหาเกิดที่แจ็คหม่าแต่จบที่ทุกคนกลายเป็นโดมิโนบริษัทเทคโดนกันหมดทำให้ปี 2021 นะคะบริษัทเทคขนาดใหญ่ในจีนเนี่ยอยู่ๆคือโดนค่าปรับแบบมหาศาลกันหมดเลยหนึ่งในนั้นก็คือ Tencent ซึ่ง Tencent โดนข้อหาอะไรรู้ไหมคะข้อหา anti monopoly ค่ะคือข้อหาผูกขาดตลาดเฮ้ยก็ตอนจะปล่อยก็ปล่อยจังตอนจะจับก็จับเลยอ๋อแล้วก็โดนค่าปรับแรงด้วยซึ่งตรงนี้นะคะ FYI ไว้เลยว่าใครที่คิดจะไปลงทุนอะไรในจีนรับข้อมูลเซตนี้เอาไว้พิจารณาในการลงทุนด้วยนะคะซึ่งในปี 2021 ตอนนั้นที่รัฐบาลจีนแอคชั่นใส่บริษัทเทคแบบจัดการค่าปรับไปเนี่ยนะคะทำให้มูลค่าหุ้นจีนตอนนั้นล่วงลงไปเลยรวมๆกันแล้วประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ถูกเช็ดหายไปจากตลาดหุ้นสิ่งนี้รัฐบาลจีนทำเพื่อที่จะควบคุมพวกบริษัท Big Tech ทั้งหลายในจีนไม่ให้ใหญ่โตจนเกินไปและเป็นการส่งข้อความตอกย้ำด้วยว่าประเทศนี้ใครคุมสิ่งนี้แปลว่าแม้แต่ผู้ประกอบการที่จะมีอำนาจมากมายล้นเหลือขนาดไหนก็ไม่มีใครที่ใหญ่เกินกว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนแต่สุดท้ายนะคะรัฐบาลก็กลับมาร่วมมือเหมือนกับสนับสนุนบริษัทเทคกันอีกครั้งหนึ่งเอาจริงๆตอนนี้บริษัทเทคจีนก็คือโตแรงมากๆนะคะโดยเฉพาะแก๊ง Terrific 10 ที่ทุกคนรู้จักกันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโพนี่หม่า CEO ของ Tencent เขาไม่ออกมาพูดนะคะไม่ได้ออกมาคอมเมนต์อะไรเพราะว่าเขาอาจจะไม่อยากพูดหรือว่าเขาพูดไม่ได้แต่สิ่งที่โพนี่หม่า CEO ของ Tencent พูดเอาไว้วิธีการที่เขาสร้างบริษัทขึ้นมาจาก 1,000 ดอลลาร์สหรัฐจนยิ่งใหญ่ผ่านสมรภูมิการฟาดฟันอย่างดุเดือดและอยู่รอดมาได้วิธีการนั้นก็คือคุณต้องเรียนรู้กฎของเกมและเล่นให้ชนะทุกคน